ยวเราไปซื้อขนมกินกันไหมแล้วว่าแต่นิต้าหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นเลยนั่นน่ะสิจ้ามาแล้วเดอะฮักก้าโตแล้วว่าแต่น่าจะชื่ออะไรเนี่ยเดอะฮักไงเดอะฮักเหรอโหนี่เหรอเดอะฮักนึกว่าหนอนชาเขียวเขียวไปทั้งตัวเนี่ยทำไมไม่จริงแต่แล้วเดอะฮักอะไรตัวผอมแบบนี้เนี่ยตัวผอมปกติเดอะฮักตัวใหญ่ๆไม่ใช่เหรอเนี่ยตัวเตี้ยเตี้ยใช่มาอย่าล้ำอะไรกับนี่กล้ามจริงเปล่าอ่ะไม่ใช่เป็นเพราะชุดน่ะเหรอจัดมือก่อนจิ๊บต้านนี่เรามีตังค์อยู่ตั้ง100แน่เอาซื้อขนมกันเดียวเราต้องแบ่งกันสิไม่ใช่ซื้อคนเดียวซะหน่อยไปขนมกันเถอะเขาเลิกไปกันแล้วร้านขอ50จะเพิ่ม50มันก็ไม่ได้เลยสิอย่างงี้พี่ว่า40ตั้ง30ทำไม30โอ้ยพูดล่ะได้แค่คนเดียวเด้อแล้วจะให้ทำยังไงล่ะมันก็แบ่งไม่ได้ไหมล่ะเดี๋ยวเราไปคิดที่ร้านกันเถอะป่ะไปมาแล้วนี่มันตัวอะไรนี่นะร้านเนี่ยนะเอาเดอะฮักเลยจะทานร้านงานเลยเดอะฮักนะใช่ตั้งไหนดูดิเนี่ยใช่ด้วยนิต้านี่เองเจ้าเด็กซอย8นี่เองวันนี้มาซื้ออะไรเหรอเจ้านิต้ามาซื้อขนมแต่ว่าพาพี่สาวกับน้องสาวมาด้วยนี่พี่น้องมาแล้วโอ้ยถูกเลยจริงๆเลยเนี่ยก็กระโดดมาไงปะเข้าไปได้ในร้านกันทำให้เลยมาเยอะเลยขนมเยอะเลยมาเลือกเลยครับมาของเล่นก็มีนะในตุ๊กตาก็มีเอาเด็กๆเรียกได้เลยครับเยอะๆขนมเห็นไหมนะเอาอะไรตุ๊กตาก็มีเห็นไหมของเล่นก็มีเราต้องแบ่งเงินกันก่อนนะโอ้ยแบ่งทำไมเรื่องไม่พองั้นเดี๋ยวพอแล้วค่อยไปดูเอาอะไรดีอ่ะนั้นคง30 บาทแล้วพี่วันหยิบไปได้แล้วหน่อยนี่เหรอไม่ใช่พี่จ๋าจะขอดีได้ไหมไม่พี่จะเอานี้ขอดีน่าจะพอไหมอุ้ยตุ๊กตาน่ารักจังเลยตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โหแต่กลัวมันไม่พอจริงๆเลยเอาดีพี่ได้ยังเด็กๆได้ตัวไหนบ้างเฮ้ยพี่นนท์เดี๋ยวคิดตังกันนะนี่ขาเล่นแต่เขาจะได้หรอกก็เพราะว่าเราไปยิ้มเลยนะนี่ขอเล่นพี่นนท์จะซื้อของเล่นได้ไหมโอ้ยตั้นไม่เอามันเปลืองเงินเรามีแค่100 บาทเองนะขอเล่นมันไม่มีประโยชน์ใครนั่งขอนะขอบคุณนะพี่นนท์คิดเงินด้วยค่ะวางเลยครับวางเลยทั้งหมดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคิดเลขหรือคิดนี่เขา1 นาทีเนี่ยรับโค้งแล้วแป๊บหนึ่งไม่สิทำอะไรช้าๆจริงๆเลยดิครับแป๊บหนึ่งครับเท่าไหร่คะทั้งหมด140 บาทครับมันเกิน140แล้วเขาตายเพราะว่ามีเยอะๆมากเลยอ่ะเอาของออกมาไหนสลามขนมนี่มันไม่มีประโยชน์เลยซื้อมาทำไมเราก็ไว้กินน้ำสลามบ้านไหนกินได้ค่ะตั้นนี่เอาเนี่ยออกไปเนี่ยแพงแน่นอนเลยอันใหญ่ๆออกไปอันนี้2 บาทป้าสิอันนี้เอาทำไมเอาไปเก็บเลยไม่เอาจะเอาไม่เอาไป
หน้าร้านเนี่ยฮะไปกลับบ้านเดี๋ยวไป ไม่เอาผมจะขนมใช่โอ้ยแล้วจะซื้อได้ไงดูสิตังค์ก็ขาดแล้วเนี่ยเอาเขาเลือกไว้เรียกไว้ครบแล้ว ไปเงียบพอละไปขายแล้วไปเลย โอ้ย นกหูไปกลับบ้านอะไรกันเด็กคนนี้ โอ้ยเห็นไหมเนี่ยเงินมันขาดเนี่ยตั้นเพราะตั้นคนเดียวเลยอ่ะไม่ไงพูดไม่ไงพูดจะยั่วพูดอ่ะห้ามเอาไปเลยไปกลับแล้วไม่ขายไปเงินมันขาดแล้วมันจ่ายไม่ได้แล้วไปกลับบ้านอะไรกันเนี่ยไปโอ้ยนกหูไปไปเลยกลับ วุ่นวายเด็กคนเนี้ยมันเรียกซื้อของอะไรกันบอกโหกันเลยเงินมาแค่100เดียว700ซื้อต้อง140 บาทมันจะพอได้ไงมันแย่งกันจนเงินขาดหมดเลยโอ้ยเบื่อเด็กพวกนี้อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยหมดเลยพอตั้นกับแพ้ใหม่นั่นแหละพี่บอกว่าให้เอาของออกก็ไม่ยอมฟังตั้นก็เหมือนกันแหละเป็นไงไม่แย่งไงดูดิขาดเลยเนี่ยดังที่พ่อให้เนี่ยดูเนี่ยไม่ดังนั้นเป็นคนอื่นดูดิพูดแล้วก็เหมือนกันแหละของเยอะไม่หมดเลยเนี่ยแต่ก็เหมือนกันแหละไม่ออกเลยตั้นอ่ะนั่นแหละดูสลามโอ้ยอะไรก็เคยเล่นงานกูอยากเล่นนะนิวตันก็เหมือนกันนั่นแหละซื้อของให้ประโยชน์อะไรเล่าก็เหมือนกันนั่นแหละไม่เกี่ยวเลยอะไรก็แต่ว่าพี่จะกินแค่นั้นไงก็พี่จะกินเยอะอะทำไมอะแล้วเล่นเยอะก็คนอื่นเนี่ยเห็นไหมพี่ป้านั่นแหละเป็นคนดึงเห็นไหมดูเป็นไงแบงค์ขาดเลยเนี่ยทำไมนั่นแหละแบงค์ขาดเพราะตั้นนั่นแหละพี่ตั้นเป็นคนไปดึงพี่ตั้นนั่นแหละทำไมด้วยอะผมไม่เอาออกอ่ะดูดิขอค่ะมีเยอะกว่าคนอื่นเลยไม่มีเยอะตรงไหนเลยโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยพอแล้วโอ้ยตั้นไม่เห็นมันไม่ทำเลยร้องไห้เลยอ่ะโอ้ยเฮ้ยพี่หนุ่มไปเล่นโทรศัพท์ดีกว่าไม่ทำอะไรแล้วต้องเล่นเกมเล่นโทรศัพท์ดีกว่าพี่นัทต้องเล่นเกมเลยไม่ให้เพิ่งจะเล่นโอ้แม่งพี่จะเล่นก่อนน่ะโอ้มาไปโอ้น้องเลยดูไว้ดิเอาแล้วเขาไม่กินเลยตาเอามาสิเอาเดี๋ยวพอทำอะไรกันเนี่ยฮะทำไมเป็นคนทำกับพ่อหนูไม่เกี่ยวหนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแพ้ใหม่ได้อยู่ดีแต่แล้วทำไมก็คว้างลงไปเลยค่ะพ่อก็ไม่ใจหนูโทรศัพท์พ่อเสียหมดเลยเนี่ยทำไงเนี่ยฮะใช่แพ้ใหม่ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะทั้ง3 คนแย่งโทรศัพท์กันเมื่อกี้ใช่ไหมใช่นานทำของพ่อพังหมดเลยมาเลยมีพ่อตีกัน3 คนเลยมาเอามือไหนนี่ใช่ไหมต่อไป
อย่าเล่นอย่างน้ำสาวพ่อนะเสียหมดแล้วพ่อเงินมาซ่อมมีคนทำเนี่ยนะเป็นไงฮะเป็นพี่น้องกันต้องรักกันนี่ทำอย่างนี้เข้าใจไหม ค่ะ แบ่งกันเล่นแบ่งอะไรกัน เข้าใจไหมครับ เรือค่ะ ต้องรักกันหนูเป็นพี่คนโตต้องดูแลน้องด้วยเข้าใจไหมครับ ค่ะ เข้าใจไหม ครับ อย่าทำอะไรน้อง ครับ ตัวสาวพ่อเสียมาทำอะไรฮะเป็นพี่น้องกันต้องรักกันสามัคคีกันนะครับไหมครับ ครับ ไหนเงินให้พ่อซื้อขนมไปไหนอ่ะ มันขาดแล้วอยู่ไหน ฮะ อะ มันขาดได้ไงอ่ะฮะ อยู่ไหน เพราะว่าพวกเราชีกัน นาน เพราะนั่นคือเพราะนั่นทำเงิน นานเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพ่อพวกหนูไม่รักกันไม่สามัคคีกันเป็นอย่างนี้เห็นไหมเงินขาดหมดแล้วเนี่ย ซื้ออะไรได้บ้างขายอย่างนี้ฮะต่อไปทำอีกนะเข้าใจไหมครับ ค่ะ ต้องคุยกันดีๆเราได้แค่3 คนนะเข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจว่า เข้าใจว่าจะไม่ทำอีกแล้ว โอเคนะหนูเป็นพี่คนโตดูแลน้องเลยนะ ค่ะ โอเคเข้าไปก่อนละ คือว่าคนที่ผิดก็คือ2 คนนี้แหละ โอ้ยต้านเลิกเกี่ยงกันแล้วเราอะผิดทั้งหมดเนี่ยแหละ เป็นไงล่ะทะเลาะกันดีนะเฮ้ยพี่พายออกมาไม่ดีเลยหยุดโอ้ยเจ็บเป็นไงพี่น้องกันทะเลาะกันเพื่อนๆคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันไหมคะคลิปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเพื่อนๆก็ไม่ควรทำตามพวกเราทั้ง3 คนนะคะไม่ดีใช่ค่ะเป็นพี่เป็นน้องนะคะพวกเราต้องรักกันสามัคคีกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเป็นยังไงล่ะคะเนี่ยทะเลาะกันแต่ว่าพ่อให้เงินไปซื้อของโอ้ยเงินขาดเลยไม่ได้กินขนมเลยนะคะ แต่แล้วเงินตั้ง100 บาทเลยนะเพื่อนๆก็ห้าม